ศูนย์ส่งเสริมประสิทธิภาพโรงเรียนพนมทวน 1 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 2สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ครูพานักเรียนมาสตูดิโอการถ่ายทำรายการ Guess the Sound เพื่อให้นักเรียนได้รับชมและก็เรียนรู้คำศัพท์ชื่อสัตว์เป็นภาษาอังกฤษนอกจากนี้นะคะครูอยากให้นักเรียนได้ร่วมเล่นเกมกับทางรายการพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยกิ๊ง Guess the Sound Good morning, ladies and gentlemen. Welcome guests to the Sound Show. Today our guests are Yaya and Nade. แขกรับเชิญของรายการ Guess the Sound ของวันนี้นะฮะได้แก่ยาย่าและณเดชน์เรามาดูกันว่าเขาทั้งสองจะสามารถทายเสียงสัตว์กันได้หรือไม่ก่อนที่เราจะเล่นเกมเราไปทบทวนคำศัพท์กันก่อนเลย Cat Cat Dog Dog Pig Pig Sheep Sheep Donkey Donkey Wolf Wolf Bee Bee Buffalo Buffalo Cow Cow Elephant Elephant Duck Duck Hen Hen Lion Lion Horse Horse Monkey Monkey Rabbit Rabbit Snake Snake
It's time to get the sound of animal. Are you ready? Of course. Sure. Okay, let's go. What animal did you hear? It is a pig. What animal did you hear? Elephant. What animal did you hear? I think it's a lion. What animal did you hear? Bee. What animal did you hear? Wow, it's very easy. Horse. What animal did you hear? Oh, monkey. แม้วันนี้แขกรับเชิญของเราเก่งทั้งสองท่านเลยนะฮะ ตอบถูกหมดทุกข้อ ถือว่าวิน Thank you everyone for watching. See you next episode. Bye. เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ตอบถูกกันบ้างไหมเอ่ย ครั้งหน้าครูเฟิร์นจะพาไปที่ไหน รอติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย